ครับ นี่ชมหน้าช่างเดินไฟของเรา ใช้บริการเจ้านี้เจ้าเดียวนะคะช่างหลีด ช่างหลีดไดนาโมค่ะแต่ละคันก็คือช่างคนนี้เดินไฟค่ะ